ปลอดภัยก่อนเลยเอาปลอดภัยก่อนครับเอาละครับคุณปลอดภัยนี่คือผมเอาเบาๆครับโอ้โหใครเล็กเอาเร็วครับเอาอันนี้ก็มีมือมาด้วยนะครับคือกินไข่หรือเปล่าวันนี้กินไข่กินโซ่หันหลังเร็วมากเลยไม่รู้กินอะไรโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาไปก่อนเลยบริหารเราเป็นโอ้ยของคุณพิพาไปเลยครับเจ้าบ้าคุณน้ำตาก่อนเลยโอ้โหโชคดีเอาละเอาตายแล้วของเราลุงจันเอาละไปเอาคนที่สองไปคนที่สองโดนเลยครับใครหมดเลยลูกเลยคนที่สองไปเลยคนที่สามไปเลยเอาสามแล้วครับไปคนที่สี่ครับอันนี้เยอะเลยเอาหมดเดี๋ยวเราไปดูกันเอาลงมาขอที่สี่ไปเลยที่สี่ไปเลยต่อไปคนที่ห้าครับถือว่าเป็นเรื่องเลย
หนึ่งโยกซ้ายโยกขวาไม่โดนครับเอาเลยคนหนึ่ง